เอาโอเคโอเคแล้วก็ใส่เป็นโดนอ้วนอ่ะเด็กกินอะไรโอ้ปกติร้องเพลงอะไรตอนก่อนนอนตอนเพลงดูกลางปีเนี่ยนี่หนวดเหรอกล่อมอะไรเขาไปตีตัวเองแล้วเด็กต้องกล่อมเบาๆได้ตรงนี้อันใหญ่นึกว่าเอาอะไรไปตีนึกว่าเอาอะไรไปตี